วันนี้พวกเรามา react EP 5 ครับแนะนำตัวก่อนไปเลย สวัสดีครับผมเจเจรับบทเป็นตวินครับ ตวิน สวัสดีครับฟูไอครับรับบทเป็นต้นกล้าครับ สวัสดีครับผมเจนครับรับบทเป็นปลายเป้าครับ สวัสดีครับผมจ๊อบหมอเดนครับ สวัสดีครับผมบาสครับกร88ครับ สวัสดีครับนิโอครับดองครับ เราไม่พูดเสียเวลาเราไปดูกันเลย เฮ้ยโอ้โหอ่อนแว่นเลยน้ำลายเป็น เราเล่นเสียงกว่านี้ได้ไหม เราเปิดเรื่องหมอพี่ เฮ้ยนี่เรื่องอะไร โอ้ย ฉากนี้ โอ้ ได้จ้า นี่ได้จ้ะ จัง ห้องน้ำกันนะ นี่ได้จ้ะด้วยแหมคุณเดินจ้าจ๋า เฮ้ย โดนหยอดยาหยอดยา เรียบร้อย วางยาเสน่ห์เหรอ เรียบร้อย แหมดูเล่นตั้งใจเลยสิเนี้ย สลบ เอ้าสลบ โอ้น้องครับ ผมนึกว่าจะเพี้ยวอ่ะเมื่อกี้ น้อง ฝันหวานเลยนะเนี่ยวันนี้ คนอะไรขนาดนอนยังหลอก เดี๋ยววะพูดเองได้เหรอวะ ว่าต้องให้ แป๊ มั บ น นึง ชม รอ บ้าง ทีก่อนรอทีก่อนกูพูดบ้าง พอมากพี่ หน้าขอจริงปะเนี่ยขอจริงปะเนี่ย ที่ชมอยู่นะ ขอบคุณนะ ที่ชมนะ นี่เจอแนนที่โรงพยาบาล ไอ้นี่เราจะไม่พูดอะไรกันเลยวะ มันตึงอย่างเงี้ยเหรอ ใจเย็นดิ เรานั่งกันเงียบมากเลย จังหวะ ปวด อยู่ ท้อง เมื่อเช้า น่าจะไส้ติ่งอักเสบ รู้ดีกว่าหมอนะ ลูกน้องผมเองครับ ไม่ใช่ 4 วัน เรียบร้อย อ้าวไม่ห่วงชื่อบริษัทแต่ไอ้บาท คุยกับฉันก่อน นี่มึงทำงานที่นี่เหรอวะ กูเข้ามาที่หลัง สังคมมันหล่อหลอมให้เป็นแบบ กู นี้ เข้ามาที่หลังกูก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องมันเลวร้ายขนาดนี้ มันต้องปรับโครงสร้างใหม่ ใช่ ว่ามันมีอะไร รี ต้องปรับ นิวรีนิววิ่งแบรนด์ใหม่ กูว่ามันต้องรีแบรนด์เลยแหละ ถ้าเกรซพูดกับพี่มาชัดๆ ว่าจะบอกให้พ่อแม่ไปสารภาพทุกอย่าง แล้วไปรับผิดชอบในคุก มึนเลยดิ มันยากมันยาก นั่นพ่อกูนะ กินน้ำเปิ้ลต่อดีกว่า นักเป็นเกี่ยวอะไร เห็นไหมต้องเข้าข้างพ่อแม่ตัวเองแล้วนี่ แล้วข้าจะไปทำได้วะ เอาแล้วเอาแล้ว ใช่ พ่อแม่ผมนะเว้ย ใช่ไอ้น้องเสียไปไอ้น้องเสียไป ไม่ต้องมาขอเวลาพี่ คนที่มันกินอยู่สบายกับความตายคนอื่นจะไปเข้าใจเลยวะ นี่หมอ คนเป็นพี่อะ หมอ ผมคิดว่าน้องชายผมมีเหตุผล แต่สิ่งที่คุณเกรซทำอาจสร้างความเสียหายกับธุรกิจเรา ผม ได้ บอกผมขอคุณนะก่อนเลย ไม่ไหวแล้วว่ะกูหัวหน้านะเว้ย พูดไม่ฟังต่อเลยมั้ง ใจเย็นมือ เอาเฮียบอกมันมาฟ้องพ่อกู เอา อ้าว เอา เก็บไว้ไม่ได้แล้วสมานี่เก็บไว้ไม่ได้แล้ว เกรซไม่ใช่ลูกของฉันแค่คนเดียวนะคะ เขาลืมกูไปบอกว่ากูก็เป็นลูกเขาเหมือนกัน ตัดหางปล่อยไว้แล้ว เอาไว้ใจพี่ไงไว้ใจพี่แล้ว พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว จากคนรักรถ อันเบอร์เริ่มเลย พ่อเดี๋ยวพูดดู เฮียเลย โอ้ยคุณหมอได้ ไม่ต้องสืบ ไม่มี มึงไม่ต้องยุ่งด้วย เขาด่าผม กูก็รู้ ไปไหนน่ะ ไปโรงพยาบาลนี่ไปไหน กูก็ลืมไปกูไปไหนน่ะ เหมือนชีวิตจริง อันนี้โดนสดอันนี้โดนสดโดนสด กูมาแล้วเฮ้ยเห็นรถกูไหว้น้องรถกู เฮ้ยไหนวะขันขาวเลยจอด อ้าวเกรซ แกขึ้นรถเราไม่ต้องคุยกัน เฮ้ย วิ่ง ไม่รู้เลยมาจากใครวะทำไมเป็นแบบนี้ ก็พี่ไม่เคยบอกผมเรื่องแผนกพนันออนไลน์ของพี่ไง จอดตรงนี้เลย ผมสมแล้วครับ ที่พี่พากรบอกว่าหมูต้มเค็มบ้านนี้อร่อยที่สุดใน3 โลกครับ มาถึงบ้านเลยทีเดียวเชียว มานั่งคุยกันก่อน พ่อกูแม่งสุดยอดเฮียโลโมเดลเลย เอา โรงพยาบาล เป็นแบบอย่างเฉย โลโมเดลเลย พวกนั้นไม่จ่ายเงินปิดปากหมอใช่ไหม ใช่5 ล้าน ทุกคนผิดหมดยกเว้นลูกตัวเองตอน ผมต่อยกลับแล้วชีวิตจริงอ่ะ พ่อใจนี่พ่อเอง ผมขอตัวก่อนเลยครับ ทำไม กูผิดอะไรตาไหลเลยกูผิดอะไร ไม่เป็นไรนะทำดีแล้ว เราก็เลิกกับผู้ชายคนนั้น ไม่ทันหายเครียดเลย
กูเครียดกว่าเดิมแม่ง ที่ฟ้ายอมให้คุณสนุกมาจน ส่วนเด็กผู้ชายคนนั้นก็เป็นแค่ ของเล่น อีฟ้าใส ไม่เชื่อใจกล้า มึงนะ มันกล้าฝากพี่ ขอโทษไปละติ โทรหาใครวะ พี่แม่งบล็อกผมเหรอวะ กูเหรอวะ ถามบ้าง มึงอย่าสัมพันธ์ตัวเองผิดครับเฮียไม่ได้เขาทะเลาะกับมึงอยู่เมื่อกี้ ผมไม่คุยกับพี่ เขา แล้ว ไม่คุยกับมึง มันด่าพี่น้อง เขาไม่ได้โทรหามึง ไม่มีใครเข้าใจพี่เลย เขา น้อ ไม่ ง ได้โทรหามึง พี่มันตัวพี่จริงเลย น้องก็ไม่รักพ่อก็ตบอยากตาย เรียบ เอ้า ร้อย โอ้โหได้5 ล้านมึงทิ้งน้องกูเลยเหรอ อันนี้วัดนี่ หรือว่าหมอทามาเป็นนี่ ก็ต้องจัด เป็นร่างทรงอะมึงร่างทรง เป็นสินแส ร่างทรงนั่งเก้าอี้ตะปูอะแบบว่ารักทาง เขา โล จะ ก จากหมอสันเป็นหมอผี รักทางโลกไงรักทางโลก ว่าอะไรกันว่าเลขสี่ สี่ เลขสี่แน่นอน เลขสี่อยู่แล้ว เลขสี่อยู่แล้ว ก็รู้อยู่แล้วมันไม่หาแต่จะต้องฟอร์มิเนต ฉัน ต่ เอา อ เงิน นี้ ที่ฉันเก็บมาทั้งชีวิต มาให้คุณแล้วค่ะ อุ้ย คืออะไรอะ หมอดาม นักฆ่าเหรอเนี่ยเหรอลุงนี่คือนักฆ่าเหรอ แน่ใจนะ คนเล็กมาเทวดา แน่ใจค่ะ แม่งโจงฉือ โอ้ยจะได้ด้วยเชด เฮ้ยพ่อกูจะกลางอาณาเขตแล้วเคยกลางอาณาเขต มาแล้วมันมาแล้ว พี่ทา เรา เฟรดลูกหายไปไหนมา ตบมันพ่อตบมันที่เหมือนตบผมอ่ะ เฟรด พลังไม่มีประโยชน์ กลับไปขอโทษพ่อเดี๋ยวนี้นะ แม่ระวัง เป็นดีจ้า ในช่วงเวลานี้ เครียด เครียดคนไม่น่าสงสารเลย เครียดทุกตัวละคร นั่งสายจะปลอดภัย สงสารยายจัง ยังไม่สงสารกูบ้างเหรอวะ รู้สึก เคยแล้วหมอเดน สงสารขายขนมหวานอยู่ หมอเดนเคยเจอยายหมอทำไหม กำลังทำอะไรกัน เคยเจอเด้อ เคยมากินขนมหวานบ้านแกอยู่ อ๋อเป็นไง อร่อยดี เขาทำขนมอะไรพี่ ก็แบบว่าแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย จะคุยเรื่องนั้นได้ยังไงวะ มันจะท้องมากเลยอ่ะเห็นเลือดออกเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยกูรีบไปดูก่อนให้ทำ รู้ว่าไงนะ เฮ้ยมันมีการทำ เฮ้ ด้วย ย หมอเดนทำงานเป็นแล้วเว้ย ไม่มึงเป็นแบบว่า อยากพูดสิ่งที่อยากพูดแล้วมันก็ไปเลย ไม่ตายอยู่ไง เปิดตัวซุปเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ย เฮ้ย ใส่หน้ากาก จบไปแล้วนะครับกับ React EP 5 สนุกสนานกันเข้มข้นเหลือเกิน ตึงอยู่นะตึ ล้ ง น นะ ใจ ตึงมาก ไม่รู้จะอะไรยังไงเลย หลัง เหมือนว่า ตัวหน้าไหว เหมือนว่า EP นี้ก็จะเฉลยไปแล้วประมาณหนึ่งซึ่งทำให้คนดูคิดได้อีกว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยครับก็จะเห็นว่าทุก EP มันแบบมันน่าติดตามเรื่อยๆเนาะมันแบบแม่งเข้มข้น น้ำร อะ ถท็อปหุ่นเนี่ย โอเค แล้วก็ขอบคุณ ตอนก่อนที่จะจบคือแบบซีนที่แบบหมอทางวิ่งมาขู่คนหน้าหนุ่มน่ะต่อไปจะโอ้โหมันจะแปลว่า ตลกเปิดประตูที่ติดแต่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ได้ กลับมาตัดแบบนั้นคือขัดใจมาก โอ้โห กดตัดจัด EP นี้ ใครพูดก่อนเอาพูดก่อน อยากพูดบอกว่าชมงานภาพแล้วสวยทุกฉากจัดแสงจัดอะไรแบบดีแบบในบ้านในโรงพยาบาลทุกอย่างดูเรียวดูจริงหมดเลยอะดูแบบดูไม่มีอะไรแบบเฮ้ยมันไม่ดูไม่สมจริงเลย เริ่มไขปมเรื่อยๆแล้วแต่ละตัวละครก็จะมีปมลึกๆมาแต่ละตัวเป็นไงนี่ก็เริ่มเครียดนะตอนหน้านี่เป็นตอนที่ดูแล้วเครียดนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาเลยครึ่งแล้วมีอะไรให้เฉลยเยอะเลยน่าสนใจว่าไงตัวละครคุณ ไม่ก็อย่างที่จ๊อบบอกมันจะถูกคลี่คลายปมไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นว่า direction ของแต่ละตัวละครน่ะมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆมากระทบแล้วก็มันจะทำให้รู้ว่าตัวละครนั้นน่ะทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้นเขาโดน อะไร ต่างๆมันมี trauma ในจิตใจอะไรอย่างหมอทามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันจะทำให้คนดูเข้าใจในตัวละครมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ต่างๆมากขึ้น แล้วก็จะเห็นว่ามุมกล้องแต่ละอย่างมันแต่ละซีนมันจะไม่เหมือนกัน มันจะเป็นการทิ้งบางอย่างที่
อาจจะทำให้คนดูรู้ได้ว่าตอนต่อไปมันคืออะไรกันแน่แต่นี่ก็เฉลยเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้ว ผมรู้สึกว่า EP นี้ต้องแบบยกเครดิตให้หมอแซมเลยผมรู้สึกว่าบททุกตัวละครมันค่อนข้างเรียลลิสติกมากแบบมันสมจริงมากๆมันสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตคนคนหนึ่งมันแบบเรื่องที่มันต้องตัดสินใจจริงๆอ่ะเรื่องที่สิ่งที่ดีที่สุดของเขาอ่ะ มันเหมือนมันชีวิตเราอะนะ ใช่ ชีวิตของ ใช่ แต่ละคนนะก็มีปัญหา ใช่ มีอะไรแต่ส่วนตัวแค่เราไม่รู้แต่ว่าพอมาลงดีเทลว่าเอ้ยแต่ละตัวละครมีปัญหา ใช่ เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นไงเราก็ได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเขาไม่ได้เป็นแบบคนเลวร้ายเหมือนที่เรา ใช่ คิด บทดีมากคือมันสะท้อนแล้วแบบมันมองเห็นมันเข้าใจ ความเป็น ทุกตัวละคร จริงเนอะความเป็น ก็คือถ้าแบบจริงๆดูทุกตัวละครในเรื่องนี้คือมันทุกคนเหมือนกันหมดเลย มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจที่มันดีที่สุดให้ผลดีที่สุดกับตัวเองแบบทั้งหมอทามทั้งเกสทั้งวันนี้ กรทั้งป้ามีคือทุกคนแบบมัน ทุกคนพ มัน ยายา ส ม ม จะ จริงมากอะ ลึกๆแล้วผมแค่รู้สึกว่าทุกๆตัวละครอยากใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข พูดเลยว่ากำลังจะพูด จะเห็นได้ว่าอย่างเกรซที่พูดกับหมอทามตอนที่เขานั่งอยู่บนเปลเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหมือนว่าเขาก็อยากใช้ชีวิตที่มีความสุขแต่ว่าชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้นไงเห็นไหมมัน มันเหมือนกับทุกตัวละครอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าใครไม่ออก ใช่โลกแม่ง ตัวละคร โลกแม่งไม่ได้สวยหรูเนาะมันแบบมันก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆให้มันตัดสินใจแล้วทุกๆการตัดสินใจมันก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาเห็นไหมครับ มันมีความเป็นมนุษย์สูงที่แบบว่าเหตุผลของแต่ละคนมันก็คือเหตุผลของที่ดีที่สุดให้ตัวเองอ่ะเขาก็ต้องเลือกตัวเองที่สุด นั่งเก็บรายละเอียดเงียบเลยเมื่อกี้โอ้โห ถ้ามึงพูดน้อยนะ นี่มึงจดไว้แล้วเมื่อกี้ มึงโดนกูแน่ จดไว้ไหมดี โอ้ วะ ยังไม่ได้พูดก็นั่นแหละมันแบบ เฮ้ยมึงน้ำตาไหลเลยเหรอวะ เมฆ หาวโอเค โคตรดีผมพูดจริงๆเลยจากใจเลยไม่ดีทุกอย่างเลยแบบทั้งภาพทั้งเสียงทั้งบททั้งการแสดงอะไรเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้หลุดออกมาจากตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้ขัดกับอะไรเลยที่แบบหนังนี่หว่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีเข้าไปอยู่ในนั้นเลยมันดีไปหมดเลยมันดูแล้วมันแบบทุกตัวละครมันมีตื้นลึกของมันมันไม่ได้แค่แบบเช็ครักมึงว่ะแค่นั้นตีกันจบไม่ได้มีแค่นั้นจริงๆแล้วก็มารวมไปเป็นแบบเหมือนศิลปะอันเดียวที่เราดูกันอยู่อย่างโคตรดีจริงๆชอบมากในเรื่องมันเป็นการเล่าที่แบบช่วง EP แรกๆมันจะอาจดูงงๆหน่อยแต่มาช่วงหลังนี้มันเป็นแบบเริ่มจากเฉลยปมแล้วก็เริ่มจากเล่าเนื้อแบบเนื้อเน้นๆแล้วก็ใช่4 นาทีสรุปคืออาการของอะไรยังไงก็รู้สึกแบบเฮ้ยหรือมันเป็นจริงวะหรือว่าชีวิตจริงเรา4 นาทีแม่งมีจริงวะมันทำให้แบบน่าติดตามอ่ะเคยรู้สึกหรือว่ากูไม่เคยใกล้ตายคือมันเป็นงานวิจัยที่ประหลาดไงมึงคือถ้ามึงจะเอาใครมาวิจัยมึงต้องเอาคนที่แบบว่าพร้อมจะตายกล้าทดลองแบบอยู่ถ้ามึงขาดออกซิเจนไป4 นาทีข้างในนั้นมึงรู้สึกยังไงมันเป็นแบบงานวิจัยที่เล่นกับชีวิตคนแล้วมันต้องใช้คนทดลองจริงๆซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครแบบพวกเราที่เป็นบ้าเราเฮ้ยพี่ผมลองตายทั้ง4 นาทีหน่อยแล้วกันผมชอบซีนตัวเองไม่ใช่ซีนที่เกสกับทามดีดกีตาร์เล่นกันนะเป็นซีนที่แบบชิลสุดแล้วอบอุ่นหัวใจสุดแล้วไม่ได้ปวดตับอ่ะดูแบบนั่งชิวๆนะไม่เครียดเพราะหลังจากนั้นไม่เครียดเรื่องเลย ผมชอบซีนหมอทามคุยกับคุณยายรู้สึกเป็นซีนที่อบอุ่นอ่ะผมว่าพี่เจตเป็นคนที่เก่งอ่ะไม่ถึงการแสดงเขาเก่งมากอ่ะมันธรรมชาติจริงๆอ่ะเรารู้สึกได้ว่าแบบเหมือนเขาคุยกับยายเขาจริงๆอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงยายเขาแบบผ่านสายตาผ่านอะไรทุกอย่างแล้วมันดูแล้วแบบเรารู้สึกไปตามกับสถานการณ์มันดีมากซีนที่เกรซกับไทม์อยู่ที่รีสอร์ทแล้วที่หมอไทม์สั่งให้เกรซว่าแบบไปจัดการเรื่องพ่อตัวเองไปเคลียร์แต่เกรซกับปฏิเสธว่ามันคือพ่อแม่เขาอ่ะเพราะเขาทำไม่ได้หรอกแล้วก็อีกซีนนึงก็ตัดมาที่พ่อของเกรซที่มาหายายของหมอไทม์มันก็ทำให้แบบเหมือนหมอไทม์เข้าใจว่าแบบมันก็ตัดสินใจยากเหมือนกันทั้งคู่มันทำให้รู้สึกว่าทั้ง2 ตัวละครเขาต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างก็รู้สึกว่าชอบ2 ซีนนี้ชอบซีนที่พี่เบเบิลกับแม่ที่แบบจะตายตอนท้ายใช่แล้วก็แบบแม่มาเคาะรู้สึกว่าแบบค่ะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกอ่ะอย่าไปเลยลูกอย่าไปเลยลูกแล้วก็ชอบซีนที่บาร์ที่โดนตบหน้าไม่ชอบในการแสดงที่แบบโอ้โหแล้วแบบหันมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบเชียร์พอตบอะไรเงี้ยจริงใช่ไหมลองก็ชอบของซีนนี้ครับซีนที่กูชอบเป็นพิเศษเลยคือซีนที่มึงก่อนกับเกสเพราะว่าตอนที่แล้วแม่งดีกันยังรักกันอยู่เลยตอนก่อนคอกินเหล้าแต่ว่าตอนนี้เราได้เห็นความไม่ตรงกันแล้วความคิดเห็นความขัดแย้งกันแล้วแบบมันหักไปได้เลยโดยที่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่น้อง2 คนนี้แม่งจริงๆแม่งรักกันจริงแต่ว่าด้วย
ก็แล้วแต่ที่เราดูมามันไม่ได้อยากขัดแย้งกันหรอกแต่ว่าด้วยสถานการณ์กับปัญหามันก็ต้องบีบบังคับให้ตัวละครมันกลายเป็นแบบนี้ไป ชอบซีนที่พ่อทะเลาะกับเกรซที่อยู่กับแม่ในห้องแล้วเรารู้สึกว่ามุมนั้นเราก็ไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นพ่ออ่อนโยนขนาดนั้นหมายถึงอินเนอร์เขาตวาดก็จริงตวาดเกรซก็จริงแต่ว่าในลึกๆคือความเป็นห่วงอะคือความแบบกูทำทุกอย่างเพื่อมึงอะซึ่งก่อนไม่เคยเห็นมุมนั้นเลยใช่ก่อนคือโดนใต้เทียบก่อนคือโดเบอร์แมนอะรู้จักหมาโดเบอร์แมนไหมมันคือหมาที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อเจ้าของอะแต่ว่าเจ้าของก็รักหรือไม่รักไม่รู้ แต่ว่าหมาตัวนั้นอะคือมันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเจ้าของคนนั้นคือมันแบบมันถวายชีวิตได้เลย ซึ่งเราไม่เคยเห็นมุมนั้นที่เกรซได้จากพ่อเลยโอ้โหเฮียแม่เศร้าพูดแล้วเศร้าใส่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ4 Minutes ครับทุกวันศุกร์ครับ5:15เป็นเวลาเดียวกันกับ s o r i o Version ที่แอปวิวเลยครับฝากติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะ เจอกัน เย่ พวกเราแอบอ่านอยู่นะ ใช่เราอ่านตลอดใครด่าผมเห็นหมดอ่ะผมว่า EP นี้ผมทุกคนต้องสงสารผมแล้วรู้สึกว่าคุณโดนด่า เริ่มมีแล้วคุณโดนด่าจนช้ำหมดแล้ว ทีนี้มีคนด่าคือผมเองกลุ่มผม ของมึงเองเหรอ ปั่นอยู่ โอเคครับฝากทุกคนด้วยครับ เย้